สวัสดีท่านสวัสดีกับพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะครับในคลิปนี้จะเป็นแกลลอนนะครับผมเป็นแกลลอนน้ำดื่มแกลลอน6ลิตรนะครับหลังจากใช้งานแล้วจะนำตัวนี้กลับมาใช้งานกันอีกครั้งครับก็คือรีไซเคิลพลาสติกนะครับนำกลับมาใช้ดีกว่าทิ้งไปครับช่วยกันคนละไม้คนละมือลดปริมาณขยะของโลกเราได้ครับจะนำส่วนตัวคอแกลลอนเนี่ยครับกลับมาใช้งานกันครับผมโอเคครับติดตามชมนะครับผมจากช่องน้าหนุ่ยคุยขยะครับผมสวัสดีทุกท่านครับวันนี้กับผมพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะในคลิปนี้เป็นฝาน้ำดื่มนะครับเป็นฝาของแกลลอนนะครับที่เรา
ไม่ได้ใช้งานแล้ว ทีนี้จะนำตัวฝาเนี่ยกลับมาใช้งานอีกครับผมเป็นฝาพลาสติกครับผมโอเคครับติดตามชมกันนะครับจากฝาแกลลอนน้ำครับผม